ก่มองว่าความรักคู่ชีวิตคู่นอนต้องเป็นคนคนเดียวกันไหมไม่จำเป็นค่ะคนที่เรารักอาจจะไม่ได้นอนด้วยกันก็ได้ความรักครั้งไหนที่เกือบจะใช่ที่แบบลงหลักปักฐานว่าคนนี้ฉันจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตแล้วมันไม่ใช่มีไหมคะมีค่ะทำไมถึงไม่ใช่คะเขาแลกค่ะ เขายอมบวชขอโทษพี่บวช15 วันเพื่อขอโทษโอเคก็กลับมาดีกันตอนเนี้ยรู้ละ ฉันเขียนบทไม่เท่าเธอ พี่ไก่มองการซื้อกินเป็นยังไงเพื่อนที่ไปบอกไก่ไปสิมึงอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เอามึงเวลายุทธต้องมาซื้อกินเนี่ยนะอายคนนะมึงไม่มีปัญญาหากินเหรอต้องมาซื้อกินถ้าจะถามถึงข้อดีของการเป็นโสดของพี่ไก่ในวันนี้คือจะไปมีอะไรกับใครก็ได้เลือกได้โสด Society ซีซั่น 2 สนับสนุนโดยห้างทองอรสาทั้ง 4 สาขาในอำเภอเมืองอำเภอบ้านตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแขกรับเชิญของโสด Society EP นี้นะคะบอกเลยว่าเป็นผู้จัดละครเป็นนักแสดงจะว่าตัวแม่ไม่ได้ค่ะต้องเรียกว่ายิ่งกว่าตัวแม่ของวงการบันเทิงนะคะขอต้อนรับพี่ไก่วรายุทธค่ะสวัสดีครับพี่ไก่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราพอพี่ไก่คือตัวแม่ของจริงอยู่มาทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้เป็นตัวแม่เลยไม่ต้องขอบคุณเอสที่นึกถึงพี่ก็รู้สึกดีใจว่าน้องคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักนึกถึงแล้วก็เชิญมาพูดคุยก็ยินดีมากนะคะที่ได้มาวันนี้เพราะชีวิตของพี่ไก่เรียกว่าเป็นไอดอลของคนหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ต่างๆเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้คือ70ใช่ไหมคะ70ยังแจ๋วคือไม่รู้ว่าในกล้องมองยังไงแต่สำหรับตัวหนูรู้สึกว่าโหพี่ไก่70ทำเองขับรถเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองใช้ชีวิตเองค่ะอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยโกรธคนไงคือไม่โกรธไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นมึงอยากทำอะไรก็ทำไปอยากทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างเป็นจิ้งจกพี่บอกตัวเองพี่เป็นจิ้งจกปรับได้ทุกอย่างเข้ากับคนได้ทุกคนใครไปไหนใครไปนู่นไปนี่ฉันเป็นจิ้งจกฉันเอาได้แล้วเวลาไปเที่ยวกับใครพี่ก็จะไม่เอาสมองไปเพราะพี่จะไม่คิดว่าฉันอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคิดไปเธออยากกินอะไรฉันกินด้วยกินไม่ได้ฉันก็ไม่กินก็กินนี่คือไม่เรื่องเยอะถึงไปกับใครได้ทุกคนที่แบบไหลไปได้หมดใครจะไปไหนอะไรไงพี่ไก่พร้อมหมดและตามชื่อรายการค่ะพี่ไก่โสด Society ชุมชนคนโสดสถานะตอนนี้ของพี่ไก่คือโสดค่ะ 100% ไหมคะ100%ค่ะแล้วที่ผ่านมาล่ะคะพี่ไก่ที่หนูเห็นข่าวคนไหนล่ะมันก็มีอยู่นะหลายคนเอาคนที่มาอิมพอร์ตมาคือพูดคุยกันตกลงกันอย่างเข้าใจกันว่าครั้งสุดท้ายที่พี่ไปหาเขาเมื่อปีที่แล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะเข้ากรมแล้วแต่ก่อนเข้ากรมเขาก็จะกลับมาหาเราเขาก็มาจริงแล้วมาพูดคุยกันว่าเขาเข้ากรมแล้วเราถามเขานานเท่าไหร่บอก2 ปีครึ่งโอ้เธอ2 ปีครึ่งแล้วเธอยังเด็กอยู่เนาะแล้วฉันก็ขนาดนี้แล้วนะมันบอกว่าไม่รอแล้วเจ้ายูมินชื่อยูมินไม่รอผมเหรอครับบอกไม่รอฉันรอเธอไม่ไหวเธอก็คงไม่รอฉันหรอกเธอก็คงอยู่ที่นั่นเธอก็คงมีอะไรที่ดีกว่าเราไม่โกรธกันไม่นั่นกันถ้าออกมาเจอกันก็คงพูดคุยกันปกติก็คงไม่ได้เป็นแฟนกันคุณแสดงว่าพี่ไก่เป็นคนเคลียร์มากๆเลยนะคะก็ชัดเจนว่าเธอสถานะของเราถ้ามันดูแล้วมันไม่รอดก็หยุดเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันใช่เป็นเรื่องปกติไม่งั้นเราจะดันทุลังไปทำไมมันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าพี่ไก่บอกว่าณวันนี้ตัวเองโสดครับพี่ไก่เชื่อว่าความโสดของพี่ไก่คือโสดแบบเลือกเองหรือพรหมลิขิตให้พี่ไก่โสดค่ะใช่ชีวิตลิขิตเองทุกอย่างคือเขียนเองเขียนด้วยตัวเองเขียนเองเล่นเองกำกับเองค่ะถึงได้เป็นผู้จัดละครมือหนึ่งเพราะว่าพี่ไก่กำกับชีวิตอย่างอื่นมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตของฉันขอกำกับฉันขอกำกับตัวฉันเองค่ะแล้วมันมีเหงาไหมคะพี่ไก่ว่าแบบเหงาเหรอไม่จนพี่ชินมากกว่ามึงความชินกับความเหงามันนิดเดียวเนาะแต่นี่พออยู่แล้วความรู้สึกมันก็คือปกติไม่รู้สึกเหงากับชีวิตเพราะมีอะไรให้ทำหลากหลายมีทำหานู่นหานี่ทำคือจะไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรหรืออะไรยังไงนะคิดแต่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยตามเรื่องตามราวใครชวนไปไหนเวลายุดว่างไปทุกที่โอ้โหนี่ไงถึงแบบมีแรงแอคทีฟแล้วพี่ไก่บอกว่าความรักของพี่ไก่นะวันนี้เป็นโสดค่ะมุมมองความรักของพี่ไก่ในอดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกันไหมคะความรักไม่มีการแตกต่างความรักก็คือความรักค่ะเพราะฉะนั้นอดีตกับปัจจุบันมันก็คือหัวใจมันก็คือความรักของเราเราจะรักใครเมื่ออดีตและรักใครปัจจุบันและเดี๋ยวนี้มันก็คือความรัก
ทั้งหมดที่เราให้เขา แสดงว่า ไม่มีการแตกต่าง ในอดีตที่ผ่านมาค่ะพี่ไก่ ความรักครั้งไหนที่เกือบจะใช่ที่แบบลงหลักปักฐานว่าคนนี้ฉันจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตแล้วมันไม่ใช่มีไหมคะมีค่ะทำไมถึงไม่ใช่คะเขาแรดค่ะเขาแรดคือเขาไม่หยุดเขาแรดค่ะเขาเป็นพูดก็ได้ค่ะเขาก็รู้ตัวตอนเลิกกันตอนอะไรกันก็อ้อยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโมโหลานแต่ไม่เป็นข่าวคนในวงการไหมคะไม่ใช่เขาเป็นหมอค่ะอ๋อแล้วก็คือเขาไม่หยุดพี่คบมา11 ปีนะก่อนจะมาเจอยูมินเนี่ย11 ปีค่ะที่เป็นหมอตั้งแต่เป็นแพทย์อินเทิร์นแล้วก็จนแพทย์เฉพาะทางจนจบจนนู่นจนเป็นหมอถ้าเธอดูเธอจะได้รู้หมอสมองค่ะมือสองของประเทศเก่งมากแล้วผู้ใหญ่ในวงการทุกคนเนี่ยรักเขาหมดเลยปากหวานน่ารักรูปหล่อนิสัยดีแล้วเวลามีอะไรใครเป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์เขาก็จะสั่งยาเขาก็จะบอกให้รักษาตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวนั้นแล้วก็ได้อย่างทุกอย่างพ่อแม่หลายคนที่เป็นนักแสดงก็รักษากับเขาที่จะเป็นอัลไซเมอร์จะเป็นนู่นจะเป็นนี่ก็โทรไปคุยกับเขาเขาก็นี่โอเคกินยานี้ต่อไปก็ปกติแสดงว่าก็คือมีความสุข11 ปีช่วงแรกๆคือมีความสุขมากแล้วพี่ไก่ไปรับรู้ตรงไหนว่าเขาอย่างที่บอกพี่ไก่ใช้คำว่าแรดพี่ไก่ไปรับรู้ตอนไหนว่าเขาแรดคะพี่จับได้ตั้งแต่แรกเลยไม่มาจนนานละสักประมาณปีที่7ปีที่8เขาเริ่มจากจบแล้วอะไรแล้วเป็นหมอแล้วก็เริ่มฟูฟ้าไงเนื้อออกมาก็เริ่มมีอิสระอะไรอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราก็จับได้ว่ามีก็ตีกันไปพักหนึ่งแต่พี่ไก่ก็ให้อภัยครั้งหนึ่งพี่ก็ให้อภัยพี่ถือว่าโอเคเราก็ไม่มีใครเขาก็ไม่มีใครให้อภัยกันก็กลับมาดีกันแล้วก็อยู่ต่อไปเขาก็เริ่มแลดอีก2ก็จบแล้วมันมี1มี2ถ้ามี3ไม่เอาแล้วไม่ไหวละอันนั้นมันเหมือนแทบกลืนเลือดตัวเองเลยไหมคะพี่ไก่เพราะพี่ไก่เชื่อว่ามันอยู่ด้วยกันนานมันก็น่าจะต้องรักค่ะพี่บอกเขาเดี๋ยวนี้ก็ได้ว่าพี่รักแต่พี่สามารถเลิกรักได้ในพรุ่งนี้แสดงพี่ไก่เด็ดขาดพี่เป็นคนเด็ดขาดเขาก็เด็ดเหมือนกันนะคือยังไงคะคือแบบพี่ก็บอกกลุ่มเพื่อนพี่เขารู้จักหมดทุกคนนะคะรับขอประจานนะยะกลุ่มเพื่อนพี่รู้ว่านี่แล้วเราจะไปเที่ยวเราไปเที่ยวตลอดไปเมืองนอกเขาตอนไปดูได้ด่างดวงเขาไปดูสถานที่กับพี่ไปอะไรกับพี่ด้วยนี่ไปเราจะไปเที่ยวไปปีใหม่ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเราจับเขาได้แล้วเนี่ยปึ๊บคืออยากแก้เผ็ดสันดานเป็นคนเนี่ยต้องขอคืนนิดนึงนึกออกมั้ยมาทำกับฉันใช่จัดการเรื่องตัวเรียบร้อยทุกอย่างหมดเรียบร้อยมานู่นนี่นั่นมาลองเสื้อผ้ามาคุยกันที่บ้านเรียบร้อยเลยพออีก2 วันจะไปเขาลางานเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกอย่างเธอไม่ต้องไปโอ้แล้วเขาไม่ช็อกเหรอคะช็อกนะแล้วเขามีแบบพี่กายขอโทษขอโอกาสเรื่องจบไม่ต้องพูดไม่ฟังเขาให้เพื่อนมาให้ใครมาเพื่อนเขาที่สนิทมาพี่กายเขาอย่างงู้นอย่างนี้เขารักพี่กายถ้ารักกันเขาไม่ทำแบบนี้คนรักกันเขาจะไม่ทำแล้วพี่ไก่สมมติเรารู้ว่าเขาไปเรื่อยๆคนนั้นคนนี้นิสัยพี่ไก่คือจัดการคนของเราแล้วไม่ไปต่อคนไม่ไปต่อคือเราไม่ได้ไปเอาเรื่องคนไม่ไปเอาเรื่องคนอื่นเขาบอกตบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหมต้องตบ2 ข้างแต่อีกคนเริ่มเนี่ยอีนี่เป็นคนตบต้องตบคนนี้ก่อนตบแล้วค่ะแล้วพี่ไก่ก็ชดออกมาเลยโอ้แสดงว่าพี่ไก่เป็นคนรักแล้วก็แต่เด็ดเดี่ยวเมื่อให้โอกาสแล้วให้แล้วค่ะให้แล้วจะไม่มีครั้งที่2แล้ว2แล้วจะไม่มี3แล้วก็ขนาดแบบตกลงกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแบบเอางี้แล้วกันเขารู้หมดแล้วล่ะโกรธกันพี่เกลียดพี่บอกไม่ต้องนั่นคุณแม่มาหาเลยคุณแม่เขามาขอโทษแล้วพี่พูดคุณแม่ยังไงคะพี่ตกใจอ่ะเขาเอาคุณแม่มาขนาดนี้แล้วเราจะยังไงเลยโอ้ยก็ยังทะเลาะกันอีกนะฮะเสร็จเขายอมบวชขอโทษพี่อันนี้คือครั้งล่าสุดครั้งแรกครั้งแรกบวชขอโทษบวช15 วันเพื่อขอโทษแม่เขาบอกว่าคุณไก่ไม่มีความคิดอยู่ในสมองหมอเลยนะเนี่ยนี่โอเคก็กลับมาดีกันในถือว่าโอเคมันล้างกันไปแล้วก็จบแล้วก็ไปบวชตรงไหนวัดบ้านพี่ด้วยเขาก็อยากทำให้เห็นว่าเขาก็อาจจะผิดไปแล้วตอนเนี้ยรู้ละฉันเขียนบทไม่เท่าเธออันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้พี่ไก่ใจอ่อนถูกเราก็ต้องกลับมาคิดกลับมาอะไรเพราะเราก็ทำละครมาเยอะใช่ไหมมันก็ต้องมีแล้วเขาก็เป็นหมอมันฉลาดนะถ้าไม่ฉลาดเขาไม่เป็นหมอหรอกเป็นหมอสมองอีกต่างหากเขาต้องวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรมา
เราพลาดเอง ค่ะ แต่เราถือว่าเรารักเราก็ยอมไงใช่ไหมคะ ค่ะ แต่พอเราเลิกรักเราก็จบ ครั้งนั้นเป็นรักที่หนูใช้คำว่าพังที่สุดหรือไม่หรือมันมี ไม่มีค่ะ ไม่มีครั้งไหนที่พัง ฮะ เพราะอะไร เพราะว่าพี่ไม่ได้รักคนทั่วไปไงพี่นานๆจะโผล่มาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย อย่างคนแรกของพี่ก็ยังรักแล้วก็ยังคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็จบ ค่ะ ก็โอเค แล้วก็มาคนนี้ที่เป็นเรื่องเป็นราว ค่ะ สามารถที่จะมองหน้ากันได้ไหมคะถ้าวันนี้เจอกัน แต่ยังไม่เจอกันเลยนะ ดูแลวทักมาได้นะคะ เดี๋ยวก็ดูแล้วก็ทักมาได้ พี่ถือว่าจบแล้วคือจบทักได้คุยได้ ค่ะ ก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน ตอนแรกโกรธนะบอกตรงๆว่าโกรธแล้วก็เกลียด ค่ะ แต่การเวลาของเราอาจจะโตขึ้นหรืออะไร ค่ะ ขึ้น เดี๋ยวนี้เฉยๆปกติ แล้วมีครั้งไหนที่แบบเป็นรักที่ดีที่สุดที่ฝังใจ เป็น รัก ประสบการณ์ที่ดี คือตอนนี้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน ค่ะ ตอนนั้นรักเพราะอะไรก็ไม่รู้ต่างคนต่างรัก หรือเขาอาจจะรักเราด้วยคือ ดูแลกันเกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันมาตลอดเวลา ค่ะ ถึงตอนนี้มีลูกแต่งงานไปเราก็ยังรักกันเป็นพี่เป็นน้องกันจนถึงเดี๋ยวนี้ ค่ะ เป็นความรู้สึกที่ดี ดีมาก ที่ ค่ะ ให้ คนนี้ดีมากคือ ไม่เคยทำร้ายพี่แล้วไม่เคยต่อว่าไม่เคยอะไรเลย ค่ะ คือเขาให้เกียรติเราต่างคนต่างให้เกียรติกันอยู่ตลอดเวลา หนูสามารถใช้คำว่ารักแท้ได้ไหมคะ น่าจะได้นะคะ น่าจะได้คน รัก นี้ แท้ที่แม้ว่าจะไม่ได้ครอบครอง ไม่ได้ครอบครอง แต่ก็มีความสุขที่ได้เห็น มีความ เขเจริญ สุข เติบโต ฮะตอนนี้เห็นเขามีความสุขกับการทำงานเห็นเขามีลูกมีเต้าภรรยาพี่ก็มีความสุขตรงกับเขาตรงนี้ โอ้นี่คือรักแท้ ซึ่งเราไม่ได้ จง ครอบครองไม่ได้อะไรเขาเลยนะ ๆแล้วอย่างที่บอกพี่ไก่เนี่ยก็จะมีแฟนทั้งในแล้วก็นอกวงการ ค่ะ ถ้าเลือกได้อยากมีแฟนในหรือนอกวงการ นอกดีกว่า เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันอาจจะมีรสชาติกว่าเนาะคนในวงการเราก็รู้จักเยอะอ่ะ ค่ะ มันก็แอบชอบก็มีอันนี้เรื่องปกติอะนะนิสัยอย่างเราคนอย่างเราเนี่ยไม่ชอบใครไม่ชอบคนหล่อก็บ้าแล้วเนาะ ค่ะ แล้วคนหล่อก็อยู่ในแวดวงเราก็ชอบ ซึ่งโอเคก็ไม่แค่ชอบ ค่ะ แต่ไม่แน่นะปัจจุบันนี้นะคะซีรีส์วายมันเยอะขึ้น ค่ะ อะไรวายมันเยอะขึ้น ประเทศเปิดเยอะขึ้น ค่ะ แล้วก็สังคมยอมรับมากขึ้น พี่ยังบอกตัวเองเลย ถ้าฉันย้อนกลับไปได้ฉันอยากอายุ 25 พี่ไก่จะบอกว่าฉันเกิดเร็วไปนิดนึ ฉัน ง เกิดเร็วไปนิดนึง แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าถ้าได้ยินข่าวว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ชอบผู้ใหญ่ ใช่ค่ะ พี่ได้ข่าวมา เด็ก เขาบอกอบอุ่นแล้วก็ ค่ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน หนู ผู้ใหญ่จะยอมตลอด หนูขอนิดนึงค่ะหนูสอนเด็ก อ่าฮะ เด็กปริญญาตรี อืม ชอบผู้ใหญ่ อ่า ไม่ปวดหัว อ่า ไม่งี่เง่า อืม มันไม่จุกจิกแบบ เด็กก็อยากมีแฟนโต คนโตก็อยากมีแฟนเด็ก ใช่ ที่มันเหมือนมาเติมเต็มกัน นี่ไงพี่ถึงบอกพี่อาจจะมองเด็กในวงการขึ้นมาแล้วก็ได้ในช่วงนี้ บอกตรงๆใครก็ได้นะคะ ที่เข้ามาแล้วใช่ เติมเต็มชีวิต เติมเต็ม ค่ะ แล้วถ้าอย่างที่บอกว่าโลกทุกวันเนี้ยเปิดกว้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศอะไรก็แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะรักกันได้ ใช่ อยากทราบมุมมองของพี่ไก่ว่าพี่ไก่มองว่ารักแท้ในเพศที่ อ่ะ 3เป็นยังไงคะ พี่ว่ามีอยู่ มีจ จ ริ ริ ง ง ไหม นะคะ มีอยู่จริง มีอยู่จริง เพราะความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ค่ะ ตลอดเวลากับใครก็ได้ ถ้าเบิดมันสปาร์กมาชนกัน แล้วก็จริตมันตรงกันเนี่ย พี่ว่ามันก็ไปด้วยกันได้ตลอด ค่ะ เพราะว่าเท่าที่พี่รู้เพื่อนพี่ก็หลายคู่ที่อยู่ด้วยกันที่รักกันมา หลานพี่ก็เหมือนกัน คุณวูดดี้อะค่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะเขาก็รักกันอย่างมีความสุขนะฮะก็ดีใจกับเขาก็ ค่ะ จัดงานใหญ่โตโมโหลานอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วย แล้วเพื่อนพี่อีกหลายคนที่เป็นคู่กัน ค่ะ แล้วความรักที่ผ่านมาให้ ครับ บทเรียนพี่ไก่อะไรบ้างคะทั้งใน ให้ แง่ที่ดีแล้วก็ ให้บทเรียนในด้านความรักคือรู้จักรักตัวเองซะก่อนที่จะรักคนอื่น อืม ถ้าเรารักตัวเองเป็น เราก็รักคนอื่นเป็น เคยมีครั้งไหนไหมคะพี่ไก่ที่รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง แต่ก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแหละ อ๋อ ค่ะ เนี่ยคือถึงทำให้เรา ถึงเรารู้สึกว่าเราถึงเจ็บไงเพราะเรารักเขาเยอะไงคะ อ่า อืม เวลาอกหักในสไตล์พี่ไก่คือยังไงคะแบบ พี่นิ่งเลยนะ ไม่ร้องไห้ไม่ฟูมฟายไม่โวยวายไม่อะไรพี่นิ่งเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามอัตโนมัติ จะไม่อยู่คนเดียว จะปกติจะทำชีวิตปกติ แต่ข้างในมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้แต่คนข้างนอกก็จะไม่รู้
เพราะหน้าที่การงานที่จะต้องเหมือน the show must go on อะไรเราเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่างานทุกอย่างทุกคนจะต้องไม่กระทบแล้วยุคนี้ค่ะสังคมมันแปลกไปมันเปลี่ยนไปมุมมองมันกว้างขึ้นบางคนก็อาจจะมองเรื่องของความรักคู่ชีวิตคู่นอนยุคก่อนนะคะความรักคู่ชีวิตคู่นอนต้องเป็นคนเดียวกันที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาเป็นคู่กันเป็นพาร์ทเนอร์กันแต่ปัจจุบันบางคนอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นพี่ว่าหลายคนเยอะที่ไม่ได้มองแบบนั้นพี่ไก่มองว่าความรักคู่ชีวิตคู่นอนต้องเป็นคนเดียวกันไหมไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นคนที่เรารักอาจจะไม่ได้นอนด้วยกันก็ได้แต่เรารักแล้วเราก็อยู่ด้วยกันได้ซึ่งอาจจะจริตไม่ตรงกันแต่เรารักกันนะฮะส่วนเซ็กส์เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วสมัยนี้มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับมันมีให้เราที่จะเลือกได้อยู่ที่เราจะเลือกเอาหรือไม่เอาจะใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเองแต่คนที่จะมาเป็นคนที่จะเป็นพี่ไม่อยากใช้คำว่าคู่ชีวิตมันคือต้องมีสายใยแห่งโซ่ทองคล้องชีวิตเราพี่ก็เลยมีความรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นคู่ชีวิตหรือถ้าจะเป็นแฟนฉันเป็นคนที่เรารักก็แล้วกันแค่นั้นพอแล้วสำหรับเรานี่ก็คือเพียงพอแล้วสำหรับพาร์ทเนอร์สำหรับคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ไปเที่ยวกันไปไหนกันไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่สามารถที่จะมีลูกได้เหมือนกับคู่ชีวิตมันก็ไม่ใช่สำหรับพี่นะคะแต่คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าอันนั้นคือคู่ชีวิตเขาแล้วสังคมทุกวันนี้ที่มันเปิดกว้างค่ะพี่ไก่บางคนก็พูดออกมาเลยว่าโอเคฉันไม่มีแฟนแต่ถ้าฉันมีความต้องการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฉันสามารถที่จะใช้เงินแก้ปัญหาได้ด้วยการซื้อพี่ไก่มองการซื้อกินเป็นยังไงคะเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติคือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่มันจริตมันตรงกันแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เสียหายคนอื่นทำได้ทำไมฉันทำไม่ได้ซึ่งแต่ก่อนอายและกลัวที่จะทำเพราะว่าความเป็นไก่วรายุทธ์ไหมคะเพราะความเป็นไก่วรายุทธ์เคยกลัวว่าเพื่อนที่ไปบอกไก่ไปสิมึงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เอามึงเดินเข้าไปอย่างเงี้ยวรายุทธ์ต้องมาซื้อกินเนี่ยนะอายคนนะมึงไม่มีปัญญาหากินเหรอต้องมาซื้อกินแกพอตอนหลังเรื่อยๆเราก็มันสอนเราเองอะนะว่าของอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าไม่ขนขวายหรือหาใครจะมาหาเราถ้าเราไม่หาเขาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งบางอย่างเราก็ต้องแลกกันเขาอาจจะพึงพอใจเราอาจจะพึงพอใจเขาไม่พึงพอใจนั่นอีกเรื่องนึงแต่อยู่กับเราเขาต้องพึงพอใจเรามันสามารถมันแลกกันได้ค่ะในฐานะของการเป็นมีชีวิตคู่ค่ะพี่ไก่เคยมีแบบอยากแต่งงานเหมือนครอบครัวนะคะที่เราทุกคนเห็นแต่งงานกันมีชีวิตกันแก่เท่าไปด้วยกันพี่ไก่เคยมองวาดฝันตัวเองเป็นแบบนั้นไหมคะไม่เคยฝันเพราะว่าตอนที่พี่มีแฟนตอนนั้นอันนี้มันยังไม่ออกมาเลยมันยังกฎหมายแต่งงานแล้วก็ยังไม่มีใครแต่งงานก็เลยไม่เคยคิดถึงตรงนั้นไม่คิดว่าตัวเองจะใส่ชุดแต่งงานเป็นขออนุญาตเมนชั่นถึงพี่วูดดี้ที่เขาแบบแต่งงานกันไม่เคยคิดแล้วถ้าวันนี้อะคะวันนี้เหรออยากไหมคะอยากแต่งงานถ้ามันมีนะมันก็ใครล่ะที่จะกล้ากับเราถ้าเขากล้ามาเราก็กล้าไปนะหนูเข้าใจคนที่จะเข้ามาหาพี่ไก่เขาน่าจะมีความกดดันเพราะความเป็นไก่วรายุทธ์คืออย่างที่บอกคือตัวแม่ของวงการบันเทิงคือทุกอย่างเหมือนมันเกินเอื้อมค่ะพี่ไก่คิดกันเยอะมากก็เหมือนกันนี่เวลาพี่ไปนะไปซื้อเปลี่ยนแลกขายกับคนหนึ่งที่เราคนนี้นะถูกชะตาเฮ้ยได้นะพอเป็นพี่ปุ๊บไม่ว่างไม่ว่างเลยไม่กล้ามาอย่างเงี้ยหรอใช่แล้วไม่ได้ครั้งเดียวจนหลายครั้งที่ว่าเราจะไปคนนู้นคนนี้ติดงานไปต่างจังหวัดไม่ว่างเป็นไข้ตัวร้อนโอ๊ยเพราะอะไรที่ได้ถามเขาไหมคะว่าเขาเราก็ถามบอกว่าถามคนที่เป็นในหน้านะคะแบบเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะพี่ไก่หรือเปล่าเขาก็คงไม่กล้าตอบเรานะเขาน้องมันไม่ว่างจริงๆพี่ไก่แล้วเมื่อไหร่ว่างพี่ก็ถามอย่างนี้เดี๋ยวผมเช็คให้แล้วก็หายไปเลยแต่น่าจะคาดเดาได้ว่าเกรงอาจจะเกรงบารมีเกรงความเป็นไก่วรายุทธ์เกรงกลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาเกิดไปอยู่ในวงการแล้วเรารู้จักเขาอาจจะอายว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่เคยมาแบบนี้แล้วก็มีอาชีพตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอายมากันก็ไม่ต้องทำกันถึงขนาดอะไรโอ้ไม่ต้องเหาะเหินเดินอากาศแล้วค่ะคุณแล้ววันนี้พี่ไก่ก็ยังคงโสดอยู่โสดมานานโสดมา3 ปีแล้วครั้งไหนที่2 ปีกว่าโสดนานที่สุดกี่ปีคะพี่ไก่ก็จากหมอปุ๊บประมาณปีหนึ่งปีครึ่งแล้วก็ถึงมาเจอยูมินก็ไม่ถือว่านานนะไม่นานแล้วก็เจอยูมินแล้วก็
พอยูมินมันก็มาช่วยเหมือนมาซ่อมแซมเราอะเนาะ ฮิวใจมาฮิวใจให้นู่นนี่นั่นพอเขาจากไปตรงนี้เราก็ลืมไปละเรามีคนนี้เราก็ลืมมันก็กลืนกันไป มันก็ถั่วไถกันไปก็จบค่ะแต่วันนี้พี่ไก่เป็นโสดถ้าจะถามถึงข้อดีของการเป็นโสดของพี่ไก่ในวันนี้คืออะไรคะคือจะไปมีอะไรกับใครก็ได้เลือกได้ไม่ต้องเกรงใจช็อปได้ไม่ต้องเกรงใจว่าแฟนฉันรออยู่แฟนฉันรอกินข้าวหรือจะไปเที่ยวกับแฟนหรือมันสามารถไปได้ทั้งเมืองนอกและเมืองไทยค่ะแล้วสเปคของพี่ไก่คือยังไงคะไม่มีสเปคคือใช่คือใช่มันไม่ใช่ว่าแบบต้องเป็นเหมือนเกาหลีอย่างที่เราเห็นมันคือในละครอ่ะใช่ไหมมันคือในละครชีวิตนี้ใครๆก็ต้องอยากได้คนหล่อคนสวยอันนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่เราวาดฝันแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันตรงปกไหมที่เราเห็นถ้าตรงปกก็ถือว่าโชคดีถ้าตรงไม่ปกก็ต้องหากันใหม่อะไรที่มองสำคัญที่สุดหน้าตาไหมคะคือก็ต้องหล่อง่ายๆคนเป็นแบบนี้ต้องหล่อก่อนไม่ใช่ก็แบบเอาดูที่เนื้อในดูที่ภายนอกไม่มันเอาคนเรามันจะดูใจกันเหรอคะถ้าเราจะไปหารับประทานเนาะเราก็ดูภายนอกเท่านั้นเองไม่ต้องไปดูใจถ้าเผื่อจะมาอยู่ด้วยกันหรือคุยกันเป็นเพื่อนเที่ยวกันก็ต้องดูที่ใจด้วยแล้วก็ดูที่หน้าตาว่าเดินไปกับเราไม่ใช่เขาอายนะเราไม่อายก็คือต้องผ่านด่านแรกคือหน้าตาต้องนิดนึงไม่ถึงก็หล่อนะฮะให้เดินได้สะอาดไปใช่ไปวัดด้วยกันได้เกาหลีแต่ปัจจุบันไม่ใช่เกาหลีแล้วไม่แล้วตอนนี้เป็นจีนแล้วค่ะตอนนี้ข้ามกำแพงเมืองจีนแล้วค่ะพี่ไก่โดนกำแพงเมืองจีนตกมาหลายปีแล้วค่ะแล้วอยากหลงรักคืออันนี้หมายถึงว่าชอบดูซีรีส์จีนใช่ แล้วคู่จีนเหรอคะพี่ไก่อยากมีนะแต่พี่ก็เข็ดกับภาษาต่างด้าวนะภาษาจีนหรือภาษาเกาหลีเพราะว่าบอกตรงๆตอนที่เป็นแฟนกับน้องอ่ะคือเราคุยกันด้วย AI ตลอดเลยอ่ะมันก็ไม่ลึกซึ้งมันไม่เข้าใจความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมใช่แล้วคือภาษาของเขาของคนเกาหลีเขาไม่มีคำว่ารักนะคะเขาคำว่าชอบของเขาเนี่ยคือที่สุดชอบก็คือรักของเกาหลีคือรักของเกาหลีถ้าเขาพูดคำว่าชอบเมื่อไหร่นั่นแหละคือเขารักแต่เขาไม่มีคำว่ารักเกาหลีกับไทยใครโรแมนติกกว่ากันคะโอ้ยคนไทยโรแมนติกกว่าเยอะแล้วที่เราดูในโอ้ยหลอกลวงค่ะแต่ตอนนี้ไม่แน่นะคะอาจจะโรแมนติกแล้วก็ได้นะจริงแต่เกาหลีที่พี่ไก่เจอพี่ไก่เชื่อว่าคนไทยโรแมนติกกว่ามากแล้วข้อดีของเกาหลีคืออะไรคะละมุนหน้าตาละมุนหุ่นดีแล้วก็มันคือแปลกอ่ะกินแปลกอ่ะเราก็ตื่นเต้นเป็นของธรรมดานะเราไม่ได้จับอยู่ทุกวันนะเนาะเราจะเราก็สะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบของแปลกของใหม่มันก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจค่ะแล้วอะไรคือข้อห้ามไม่ได้คนเข้ามาห้ามแบบนี้เลยข้อห้ามอะไรนี่คืออะไรในคนที่เข้ามาสำหรับพี่ไก่ห้ามมีแบบนี้พี่ไก่ไม่เอาเลยคนแบบนี้ติดยาเล่นไพ่นู่นนี่ด้านอะไรพวกนั้นอะอบายมุขของที่เป็นผิดนู่นไม่เอาเลยดื่มเหล้าไม่ว่าเพราะพี่ก็ดื่มพี่ก็เที่ยวไม่ว่าแต่ขออย่างนี้ไม่เอาจบแล้วเคยเจอไหมคะยังไม่เคยเจอโชคดีจังเลยเคาะไว้ก่อนแสดงว่าพี่ไก่ก็สกรีนเรื่องหนูว่าคนที่ไม่ดีเขาก็ไม่กล้าเข้ามาคือบางทีพี่อาจไปสมมติไปเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นคนนี้ดูดีถูกชะตาไว้อย่างนี้อย่างนั้นพอปึ๊กปักปึ๊กไปปึ๊กปักเฮ้ยมันไม่ใช่ละผิดกลิ่นละจบเราก็จะเฟดออกมาคือจะไม่ลงไปยุ่งด้วยถ้าเราโดนเนี่ยเราโดนมากกว่าคนอื่นดับเบิลกว่าคนอื่นใช่ไหมฮะเพราะเป็นไก่วรายุทธ์เป็นไก่วรายุทธ์คือทำอะไรก็มากผิดกับคนอื่นทำดีเสมอตัวผิดมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นต้องสกรีนให้ดีต้องสกรีนแต่หนูเชื่อว่าเด็กๆหรือว่าคนที่จะเข้ามารักพี่ไก่ด้วยไม่ยากเพราะพี่ไก่คือคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแอคทีฟเป็นไอดอลที่ดีให้กับคนแล้วก็ขออนุญาตบอกนิดนึงว่า70คือย้ำอีกครั้งว่า70ว่าเดี๋ยว70เด็กไม่มาหา70ยัง70แต่ไม่ดูเป็น70ค่ะบอกเลยว่าทำไมถึงยังแจ๋วยังสวยได้ขนาดนี้เพราะอะไรคะพี่เป็นคนสบายเป็นคนอะไรก็ได้ยังไงก็ได้สมมุติลูกน้องหรืออะไรงานอะไรก็ตามคือดุด่าแล้วจบเลยแล้วมาถามอีกแล้วบางทีมาถามอีกก็ไม่รู้จะด่าอะไรแกไปหรอก็จบแล้วก็เท่านั้นเองไม่ค่อยโกรธใครไม่ใครโดนพี่โกรธก็ถือว่าซวยอ่ะหรือถ้าโกรธก็จะโกรธโกรธสักพักแล้วก็ลืมว่าโกรธก็กลับมาคุยได้ก็ปกติเรียกได้ว่าพี่ไก่คือไอดอลจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดแต่ด้วยความที่รายการของเราโสด Society โสดค่ะเราอยากจะถามพี่ไก่ว่า
ถ้าเกิดคนที่เขาดูอยู่อะค่ะพี่ไก่เขารู้สึกว่าเขาเฮ้ยแบบชีวิตฉันมันเศร้าหดหู่อยู่คนเดียวแล้วมันจะมีคำถามว่าเป็นโสดไม่มีใครเอาเหรอหรืออะไรยังไงพี่ไก่อยากจะให้กำลังใจคนโสดยังไงบ้างคะมาเจอกันสิคะแล้วจะหายโสดแล้วจะมีความสุขแล้วคุณจะสนุกทุกวันกับการที่ได้พูดได้คุยได้กินข้าวได้เจอเพื่อนไก่ได้เจออะไรเงี้ยแล้วคุณจะมีความสุขนะฮะอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอย่าไปคิดว่าเราโสดแล้วเราไม่มีค่าแต่เรายังไม่เจอในสิ่งที่มันจริตตรงกันคนเราอ่ะมีคู่ค่ะแต่ยังหาไม่เจอบางทีไก่ก็เคยมีคู่แล้วคู่ไปแล้วกำลังหาใหม่ดูสิจะมาไหมจะรอจนกว่าที่ไม่ได้รอแล้ว จะรอไปเรื่อยๆคำถามสุดท้ายเลยค่ะพี่ไก่ค่ะถ้าพี่ไก่รอไปเรื่อยๆแต่พระเจ้าบอกว่าพี่ไก่โชคดีในเรื่องหลากหลายแล้วเพราะฉะนั้นขอให้ไม่มีคู่โอ้พี่ไก่ไปไหว้ทีไรขอเรื่องความรักตลอด คือยังไงดีล่ะหลายคนก็พูดอย่างนี้นะว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ความรักก็จะไม่มีถ้าเผื่อมีความรักก็งานจะแย่เราก็ต้องเลือกงานก่อนเรื่องปกติเลยเพราะนั้นความรักก็มาที่หลังแต่ถ้าเหลือระหว่างความรักกับงานพี่เลือกงานก่อนนะครับความรักมาที่หลังอันนี้เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่มีความรักก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีงานพี่ไก่อยู่ไม่ได้เพราะว่าชีวิตของพี่ไก่คืองานค่ะวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าได้มุมมองความคิดของคนที่เจนพี่ไก่คือเบบี้บูมเมอร์แต่มีความคิดที่เป็นเจน Z เจน C ที่ทันสมัยแล้วก็แอคทีฟตลอดเวลาไม่แปลกเลยที่ใครๆก็จะหลงรักพี่ไก่นะคะแล้วก็ยกให้พี่ไก่เป็นยิ่งกว่าตัวแม่ของวงการบันเทิงนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ไก่ที่ให้เกียรติมาร่วมแชร์ยังสนุกกันอยู่เลยเนี่ยขอบคุณค่ะค่ะวันนี้นะคะเอก็มีเป็นกระเช้ากิฟต์เซตนะคะของสปอนเซอร์ผู้ใจดีค่ะห้างทองอรสารนะคะมี4 สาขาค่ะพี่ไก่มีสาขาตากบ้านตากแล้วก็แม่สอดค่ะมอบไปกับพี่ไก่เลยนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันหลังมาอีกนะคะขอเชิญพี่ความรักยังไม่จบค่ะแหมเพราะเธอเป็นโสดเนี่ยเธอก็ไม่อยากให้เห็นแบบคนเขารักกันเธอเลยยุยงให้เขาฟ้องกันคนอาจจะบอกว่าทะเบียนสมรสก็แค่กระดาษใบเดียวเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ไม่มีทะเบียนสมรสไม่ใช่เมียหลวงโดยชอบด้วยกฎหมายการมีทะเบียนสมรสมันทำให้มีความมั่นคงในชีวิตถ้าเกิดไปวอกกับคนอื่นทะเบียนสมรสเนี้ยจะแอคทีฟขึ้นมาเลยเป็นประกาศสิทธิ์เลยฮะเป็นเหมือนดาบอาญาสิทธิ์ที่สามารถฟาดฟันเข้ามาล่วงเกินหรือมาทำผิดได้ฮะบางเคสอย่างเงี้ยถ่ายรูปอยู่ในบ้านเนี่ยยังบอกว่าเมียเนี่ยเป็นป้าทำอาหารให้กินเลยฮะตายแล้วเป็นเมียไม่ใช่เมียก็เจ็บแล้วค่ะเป็นป้าอีกใช่ครับเป็นป้าปกติเราจะเข้าใจว่าเมียหลวงเนี่ยจะต้องแก่เมียน้อยเด็กๆไม่จำเป็นฮะสมัยนี้ชอบคนที่มีอายุก็เยอะเหมือนกันบางครั้งเคสเนี่ยเมียหลวง30เมียน้อย55อะไรอย่างเงี้ยมีนะฮะด้วยความที่ทนายคลุกคลีกับเมียหลวงเมียน้อยเราเห็นเคสมาเยอะถ้าเมียหลวงดูอยู่ทนายมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบเธออย่าทำแบบนี้คือคุณค่าของทุกคนมันมีอยู่ในตัวเองสิ่งที่อยากบอกก็คือ